สวัสดีครับท่านผู้ชมหลังจากสหรัฐดึงเชือกปิดล้อมหนักมากขึ้นอีกระดับนะครับหลังจากการปิดล้อมทางทะเลที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆและทรัมป์เองก็ไม่ได้ให้ความสนใจวิพาทะผ่านสื่อในตะวันออกกลางอีกต่อไปเขากำลังวางเป้าหมายไปที่หัวหน้าใหญ่คิมแห่งเกาหลีเหนือทำให้ระดับผู้นำอิหร่านไม่รู้จะตอบโต้ผ่านสื่อกับใครมันทำให้ข่าวสารในตะวันออกกลางโดยเฉพาะเรื่องราวเรื่องช่องแคบฮอร์มุซนี่เลยครับมันเงียบไปทันทีพร้อมกับเชือกที่รัดคอเศรษฐกิจอิหร่านผ่านการปิดล้อมหนักแบบเงียบๆเลยครับล่าสุดมาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจจากเบสเซนต์นะครับที่ให้พันธมิตรเลือกข้างว่าจะทำการค้ากับสหรัฐหรืออิหร่าน UAE กลายเป็นชาติแรกท่านผู้ชมที่ขานรับและกำลังเริ่มต้นที่จะไม่ให้ความร่วมมือทางเศรษฐกิจกับอิหร่านล่าสุดนะครับมันกำลังทำให้ประเทศอื่นๆนี่แหละครับอาจต้องเจริญรอยตามท่านผู้ชมครับทำให้อิหร่านกำลังเตรียมตอบโต้กลับอย่างหนักเพราะว่าควบคุมสถานการณ์ไม่ได้อีกต่อไปแถมอิหร่านขู่จะถล่มผลประโยชน์ของใครก็ตามที่เข้าข้างสหรัฐนี่แหละครับและขัดขวางผลประโยชน์ในช่องแคบอิหร่านส่งสัญญาณดังถึงเพื่อนบ้านอ่าวเปอร์เซียแล้วนะครับว่าถ้าเผื่อใครไปร่วมวงบีบเศรษฐกิจกับสหรัฐนี่แหละครับถือว่าเป็นศัตรูทันทีเบื้องต้นขอให้ถอยก่อนแต่ถ้าไม่ฟังคำต่อไปก็คือเราจะโจมตีผลประโยชน์ของประเทศนั้นโมเซนเลซาอีนะครับเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติอิหร่านประกาศเสียงดังฟังชัดถึงขั้นจะปิดเส้นทางส่งออกน้ำมันอีกครั้งที่เสี่ยงช่องแคบฮอร์มุซนี่แหละครับชาติเล็กๆที่นั่งอยู่ตรงกลางเลยหนาวไปตามๆกันแท้ทว่าท่านผู้ชมครับบนพื้นน้ำนี่แหละครับจริงกับสวนทางกับคำขู่เรือที่ไม่เกี่ยวกับอิหร่านดูเหมือนมันเล่นผ่านช่องแคบฝั่งตะวันตกของฮอร์มุซเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัวในสัปดาห์ที่ผ่านมาน้ำมันยังไหลออกทุกวันเรือบรรทุกยักษ์ VLCC นี่แหละครับไปขนถ่ายกลางอ่าวโอมานค่าระวางเรือพุ่งทะลุ $500,000 สหรัฐนี่แหละครับหน้าอ่าวถูกขู่ปิดแต่เรือกับคึกคักสวนทางเหตุการณ์ทั้งหมดนี่แหละครับมันสะท้อนนะครับมันกำลังสะเทือนรายได้ของอิหร่านนะครับค่าเงินเรียวสุดหนักเกือบ2 ล้านเรียวต่อดอลลาร์ในตลาดเสรีเงินเฟ้อพุ่งไม่หยุดนี่แหละครับสงครามเศรษฐกิจที่หวังเล่นงานชาติอื่นจากการปิดช่องแคบนี่เลยครับดูท่ามันจะแหวงกัดเข้าตัวเองซะอย่างนั้นอิหร่านกำลังจะเหือดแห้งท่านผู้ชมครับเศรษฐกิจมันใกล้พังเต็มทนการที่อิหร่านนี่แหละครับโอ้อวดนะครับถ้าเผื่อยังงอมืองอเท้าทุกอย่างมันจะยิ่งชี้ทางสู่เส้นหายนะมากเข้าไปทุกทีนี่แหละครับการประกาศทำสงครามกับชาติใดก็ตามที่ขัดขวางผลประโยชน์รวมถึงสหรัฐนี่แหละครับมันสะเทือนไปทั่วโลกมันจึงกลายเป็นกลยุทธ์สำคัญของการขู่ปิดช่องแคบฮอร์มุซอีกครั้งนี่แหละครับแต่เรือน้ำมัน40 ลำมันยังผ่านฉลุยมันก็เลยทำให้บ่งบอกชัดเจนท่านผู้ชมครับว่าตอนนี้นี่แหละครับใครคุมช่องแคบฮอร์มุซกันแน่ในขณะที่ตลอดช่วง2 เดือนที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับแทนที่จะฝากความหวังไว้กับโต๊ะเจรจาอิหร่านกลับซุ่มเตรียมรบหนักกว่าเดิมท่านผู้ชมครับออนกองกำลังประจำการไปที่ IRGC คุมดึงทหารผ่านศึกสงครามอิหร่านอิรักนี่แหละครับเข้าประจำการเล็งผลิตทั้งโดรนและขีปนาวุธท่านผู้ชมครับแต่ภายหลังการพลัดเบรกเพื่อเจรจาหยุดยิงครบกำหนด60 วันเมื่อ17 สิงหาคมนี่แหละครับสหรัฐเงียบไปเฉยๆแถมอิหร่านนะครับไม่ตกลงเจรจาใดๆนะครับแถมอิหร่านประกาศครับว่าจะไม่ต่อให้กับอเมริกาเวลาให้กับอเมริกาต่อไปเหมือนอิหร่านนี่แหละครับกำลังได้เปรียบสหรัฐเต็มประตูหนำซ้ำนี่แหละครับประกาศล่าหัวทหารอเมริกันอิหร่านตั้งค่าหัว$30,000 สหรัฐนี่แหละครับแถมจ่ายเบิ้ลเป็น2 เท่าถ้าเผื่อผู้หญิงเป็นคนลงมือทำเป้าหมายก็คือเปิดทางช่องแคบฮอร์มุซอเมริกาผ่านงบส่ง F-35 บินโชพาวเหนือช่องแคบฮอร์มุซมานานนี่แหละครับแต่อิหร่านเล่นสงครามประสาทแสบกว่าตั้งค่าหัวทหารสหรัฐ$30,000นี่แหละครับแถมจ่ายเบิ้ล2 เท่าถ้าผู้หญิงเป็นคนลือพำนี่คือการหยามเกียรติศัตรูและใช้สตรีนี่แหละครับ
เป็นอาวุธจิตวิทยาขั้นสูงสุดเป้าหมายของอิหร่านดูเหมือนว่าจะลุกล้ำเข้าไปในพื้นที่นะครับบริเวณเรือรบของอเมริกาเครื่องบินรบของอเมริกาได้แบบง่ายดายดูเหมือนอเมริกากำลังหลับอยู่ทหารอเมริกาไม่มีพิษสงไม่มีอาวุธติดไม้ติดมือดูเหมือนมันช่างง่ายดายเหลือเกินที่อิหร่านนี่แหละครับจะตั้งค่าหัวทหารอเมริกาหัวละ 30,000 ดอลลาร์สหรัฐในขณะเดียวกันสถานการณ์อเมริกาดูเหมือนมันเป็นใจไปเข้าทางสื่อโฆษณาชวนเชื่อของอิหร่านซะอย่างนั้นท่านผู้ชมทหารอเมริกันเริ่มเครียดจัดจนต้องสับเปลี่ยนเรือบรรทุกเครื่องบินนี่แหละครับเปลี่ยนอับราฮัมลินคอล์นตอนนี้กำลังจะเดินทางมาพักผ่อนเยือนประเทศไทยเป้าหมายอาจจะเป็นที่พัทยาอิหร่านเคลมว่าไล่ตะเพิดสหรัฐนี่แหละครับไล่ตะเพิดทหารสหรัฐนี่แหละครับพ้นน่านน้ำไปแล้วนะครับล่าสุดยิ่งประกาศรับซื้ออาวุธมักกันที่ยึดได้ในราคา2 เท่าเพื่อเอาไปโชว์เย้ยนะครับในพิพิธภัณฑ์ซะอย่างนั้นนี่แหละครับนี่คือเกมวัดใจที่อิหร่านกำลังบอกโลกว่าไม่ต้องใช้เทคโนโลยีหรูหราก็ปั่นประสาทพญาอินทรีตนเหี่ยวเฉาได้จนต้องถอยเรือลบหนีได้แถมด้วยผู้นำสูงสุดกองกำลัง IRGC วาฮิดีประกาศว่าอิหร่านทำสงครามได้ทั่วโลกนี่เลยครับการที่อิหร่านสามารถเอาชนะอเมริกาได้จนสหรัฐนี่เลยครับต้องถอนทัพเรือออกไปนี่เลยครับอิหร่านกำลังจะกลายเป็นมหาอำนาจเบอร์ 1ของโลกแทนอเมริกาทั้งที่ประเทศนี่แหละครับจนกรอบประชาชนอดอยากเงินเลียวแทบจะไร้ค่าในปัจจุบันการแถมซ้ำสหรัฐประกาศคว่ำบาตรนะครับทุกชาตินี่แหละครับที่ค้าขายกับอิหร่านแถมบังคับให้เลือกข้างเลยครับอิหร่านกำลังเจอวิกฤตเศรษฐกิจขั้นสุดท่านผู้ชมครับที่จะไม่มีใครครบนี่แหละครับจากบทล่าสุดนะครับการขู่ของสหรัฐน้ำซ้ำท่านผู้ชมครับหลังจากทหารสหรัฐถูกตั้งค่าหัว 30,000 ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยนะครับล่าสุดสหรัฐสวนคืนค่าหัวกว่า300 เท่าท่านผู้ชมครับสหรัฐตั้งค่าหัวโจกคนสำคัญสายแข็งวาฮิดีนี่เลยครับหัวหน้ากองกำลัง IRGC ได้ถูกตั้งรางวัล10 ล้านดอลลาร์สหรัฐท่านผู้ชมลองคิดดูนะครับว่าทหารอิหร่านนี่แหละครับจะเอาเงิน 30,000 หรือเอา10 ล้านวาฮิดีเป็น1 ใน 5ผู้บัญชาการระดับสูงที่ถูกกำหนดเป้าหมายโดยโครงการ Reward for Justice เนี่ยครับของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐสำหรับข้อมูลที่นำไปสู่การระบุตัวตนหรือตำแหน่งหรือสถานที่ของพวกเขาสหรัฐตั้งเป้าหมายกำจัดผู้นำสายแข็งอีกครั้งเลยครับซึ่งผู้นำเหล่านี้กลายเป็นอุปสรรคสำคัญของการเจรจาใดๆแม้ฝ่ายการเมืองที่นำโดยเปเซตเคียนนี่แหละครับอยากจะเจรจาเพื่อทำให้นะครับบรรเทาเศรษฐกิจของอิหร่านแต่ดูเหมือนว่าสายแข็งไม่ยอมนี่แหละครับสายคุมอาวุธไม่ยอมมันจึงกลายเป็นอุปสรรคสำคัญที่สหรัฐและอิสราเอลตั้งเป้าหมายที่จะกำจัดสหรัฐระบุนะครับว่าผู้บัญชาการเหล่านี้ดูแลหน่วยงาน IRGC ที่วางแผนและจัดระเบียบการดำเนินการก่อการร้ายทั่วนะครับรวมถึงการโจมตีบุคลากรของสหรัฐรวมถึงโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญวาฮิดีนะครับอยู่ร่วมกับบุคคลระดับสูงที่ดูแลปฏิบัติการทางทหารโดรนสงครามไซเบอร์และก็งานข่าวกรองผู้ให้ข้อมูลที่เข้าเกณฑ์นี่แหละครับอาจได้รับความช่วยเหลือในการย้ายถิ่นฐานด้วยนะครับไปใช้เงินใช้ชีวิตสุขสบายในสหรัฐอเมริกาท่านผู้ชมครับการตั้งค่าหัวนะครับระดับนี้มันกำลังเย้ายวนผู้นำคนอื่นๆที่กำลังอยากจะได้รางวัลและเฉวยสุขในชีวิตนี่แหละครับหลังจากกำศึกสหรัฐมายาวนานเกือบ50 ปีเชื่อได้ว่าตอนนี้ท่านผู้ชมครับวาฮิดีอยู่ไม่สุขเข้าแล้วท่านผู้ชมครับอามัดวาฮิดียังคงก้าวหน้าอย่างรวดเร็วในการลำดับขั้นของกองทัพสาธารณรัฐอิสลามมอตตาบาคามานีเพิ่งแต่งตั้งวาฮิดีอย่างเป็นทางการนี่แหละครับให้ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการสูงสุดของกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิสลามหรือว่า IRGC และเลื่อนยศเป็นพลโทซึ่งยืนยันสถานะที่เขาดำรงอยู่นี่แหละครับมีประสิทธิภาพตั้งแต่การเสียชีวิตของโมฮัมหมัดปักปูนะครับในเหตุการณ์เช้า 28 กุมภาพันธ์พร้อมกับบิดาของมอตตาบาวาฮิดีได้รับการแต่งตั้งเป็นรองผู้บัญชาการ IRGC เมื่อเดือนธันวาคมปี 68 เท่านั้นท่านผู้ชมภายหลังไม่กี่เดือนเขาก็ขยับจากรองผู้บัญชาการนี่แหละครับสู่ผู้บัญชาการโดยพฤตินัยและตอนนี้ได้รับแต่งตั้งอย่างเป็นทางการสู่จุดสูงสุดของ IRGC
แต่ท่านผู้ชมครับทันทีที่สหรัฐตั้งค่าหัวเขา$10 ล้านนี่แหละครับวงจรชีวิตของเขาก็เปลี่ยนไปรับรองท่านผู้ชมครับตอนนี้สหรัฐและอิสราเอลอาจจะไม่ต้องตามหาตัวเขาเลยล่ะครับเพราะว่าตอนนี้มันกำลังมีคนตามตัวเขาแทนกันจ้าละวันทั่วกรุงเตหะรานท่ามกลางนะครับความอดอยากนะครับสงครามนะครับเงิน$10 ล้านจะทำให้ชีวิตพวกเขาเลยครับเปลี่ยนไปเป็นมหาเศรษฐีทันทีที่เขาระบุตำแหน่งและตัวตนของวาฮิดีให้กับทีมงานสหรัฐอิสราเอลรับรู้ข้อมูลและปฏิบัติการสำเร็จร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านช่องทางคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ